กันสักหน่อยละกันวันนี้จะเริ่มจากท่าง่ายไปหาท่ายากกันท่าแรกของน้องไม่รีคือขึ้นทางไปทั้งสองเท้าหน้าและก็หมุนตัวมาประมาณและก็เล่นหนูไปด้วยเอาละค่ะคุณผู้ชมทั้งลองให้คะแนนในใจวันน้องไม่รีของเราจะเล่นได้รู้ไหวขนาดไหนและก็สวยงามขนาดไหนและจะให้ยังเพื่อนของให้มาเป็นท่าที่สองถือว่าเป็นท่ายากขึ้นมาผู้200นัดติวเข้มกันอีกนิดจะให้น้องไม่รีของเรายืนด้วย4เท้าบนขาวันนี้ทำหน้าหรือเปล่านักกีฬาเราค่อนข้างที่ฟ้ากันสักหน่อยคิดจุดไว้นานทั้งวันนี้เปิดความมั่นใจไว้อีกสักหนึ่งรอบกันละกันวันเป็นข้าวอ้างนี้ก็เลยจะส่งยิ้มหวานและก็เล่นหนุกไปด้วยสมจังหวะทันทีต้องส่งสัญญาณไหวหรือเปล่าวันนี้น้องไม่ยืนของเราเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาก่อนเลยพร้อมแล้วจะเป็น3เท้าและก็4เท้ามาแบบเรียบร้อยแล้วจะเกิดหัวก็หมุนอยู่ตลอดเวลาถ้าตกลงสู่พื้นมีเช่นแล้วก็ถือว่าเป็นกติกาโดยการแสดงกันไปได้ต้องแยกประสานพอสมควรระหว่างหัวกับเท้าหัวก็ต้องหมุนอยู่ตลอดเวลาเท้าก็ต้องขยับไปรอบๆถือว่าเป็นท่ายากและ